สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมาแกะกล่องของขวัญนะคะนี่ค่ะเป็นของขวัญแบรนด์เนมชิ้นแรกที่อยากได้มากเลยนะคะของแบรนด์นี้นะคะนี่ค่ะกล่องสวยงามนะคะบอกเลยว่าเราไม่ใช่เป็นนักรีวิวนะคะแต่เรามาแกะกล่องของขวัญวันเกิดเนาะนะคะกว่าจะได้ใบนี้มานะคะทุกคนอายุก็ครึ่งค่อนคนแล้วนะ เพราะว่าราคาเนาะค่อนข้างจะสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะคะทุกคนก็เป็นใบแรกของเรานะคะนี่ค่ะเดี๋ยวมาแกะกล่องด้วยกันค่ะว่าเป็นยังไงนะคะแค่กล่องก็หอมแล้วนะ จ้าข้างในก็จะเป็นกระเป๋าผ้านะคะทุกคนนี่ค่ะผูกริบบิ้นมาอย่างดีเลยนะคะหลายคนก็อาจจะเห็นรีวิวมาจากหลายๆช่องแล้วนะคะเราไม่ใช่นักรีวิวแต่เรามาแกะกล่องของขวัญด้วยกันนะคะนี่ค่ะกุชชี่มามอนนะคะนี่ค่ะนะคะก็จะกดตรงนี้แล้วก็จะเด้งขึ้นมาอันนี้ก็ได้มาจากช็อปมารีนาเบเซนนะคะไซส์สมอลนะคะทุกคนตอนนี้ก็อยู่ที่ 3,850 เหรียญนะคะของสิงคโปร์ดอลลาร์นะคะนี่ค่ะเป็นใบที่อยากได้มากเลยค่ะทุกคนแล้วกว่าจะได้ใบนี้มานะคะก็ใช้เวลานานเหมือนกันนะคะถ้าไม่ใช่วันเกิดก็ไม่ได้นะ เดี๋ยวมาแกะดูเดี๋ยวแกะตรงนี้ให้ดูนะคะทุกคนก็เป็นหนังลูกวัวนะคะหนังคับสกินนะคะทุกคนนี่ก็จะมีไซส์ซูเปอร์มินิแล้วก็สมอลแล้วก็มีเดียมนะคะก็ฉีกออก นี่แกะเสร็จแล้วค่ะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นสายสีทองวินเทจนะคะทุกคนแล้วก็ปั๊มลายเชฟรอนนะคะด้านหลังก็จะเป็นฮาร์ดเชฟนะคะเป็นหนังคับสกินหรือลูกวัวนะคะนี่ก็กดแล้วก็เด้งขึ้นมาได้เลยค่ะอันนี้รีวิวคร่าวๆนะคะเพราะว่าเพื่อนๆอาจจะมีกันหลายคนแล้วเนาะนะคะนี่เป็นอันนี้ก็จะเป็นserial number นะคะทุกคนด้านในก็จะมีคู่มือเนาะนะคะให้สองเล่มนะคะทุกคนก็ไม่มีอะไรค่ะเป็นโล่งๆนะคะทุกคนนี่เดี๋ยวมาดูว่าเราใส่อะไรได้บ้างนะคะก็นี่ค่ะง่ายมากเหมาะกับสายครีเอเตอร์อย่างเรานะคะดูว่าเราใส่อะไรได้บ้างนะคะส่วนมากก็จะไม่มีเครื่องสำอางนะคะเพราะว่าเราไม่ค่อยแต่งตัวเนาะไม่ค่อยแต่งหน้าก็จะเป็นกระเป๋าตังค์ค่ะทุกคนกระเป๋าตังค์นะคะใส่ไปแล้วก็โทรศัพท์แล้วก็เป็น power bank นะคะแล้วก็อาจจะเป็นลิปสติกสองแท่งนะคะทุกคนกระดาษเปียกนะคะแบบทิชชู่เราอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าใส่ได้เยอะไหม เยอะอยู่เหมือนกันนะคะทุกคนก็จะประมาณนี้ค่ะยาดม รุ่นป้าต้องพกยาดมนะคะนี่ค่ะก็จะประมาณนี้นะคะมีใส่โทรศัพท์ใส่ power bank แล้วก็กระเป๋าตังค์นะคะทุกคนไม้เซลฟี่นะคะยังเหลือพื้นที่ใส่ไม้เซลฟี่ด้วยค่ะทุกคนนี่ค่ะไซส์ small ใส่ได้พอดีค่ะไม้เซลฟี่เยี่ยมมากเลยค่ะเหมาะกับครีเอเตอร์อย่างเรานะคะ
ปิดเปิดง่ายมากเลยค่ะ นี่ สวยค่ะทุกคน แล้วก็เป็นหนังแบบนิ่มมากเลยนะคะ นิ่มมาก สามารถสะพายแบบนี้นะคะ หรือไม่ก็คอร์ดบอดี้ได้ อันนี้เป็นไซส์สมอลนะคะ หอมมาก หอมมากเลยทุกคน นี่ค่ะ